ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนมอีกแล้ววันนี้เราจะมาสู้ด่านอวกาศกันโอเคใช้อันนี้คุณเตอร์แคสมาคุณสมบัติมาโอเคมาขึ้นหมดเลยเหรอตอนนี้นะก็รออูโร่แล้วตามแต่เขาไม่ชอบตรงที่บ้านเมืองเดือดร้อนนะเด็กในที่สุดก็ตายนะครับทีนี้ก็อีซี่ขอจบเพียงเท่านี้